เพลงลูกทุ่งได้ทำหน้าที่เป็นนักจดหมายเหตุทางสังคมได้อย่างงดงามและสมบูรณ์ที่สุดมหันตภัยความเชื่ออาหารการกินเรื่องประวัติศาสตร์การเมืองเนี่ยนะยังเป็นเพลงลูกทุ่งเลยผมจัดรายการมาในห่วงเวลาที่เพลงลูกทุ่งเริ่มเสื่อมความนิยมจนกระทั่งถึงขั้นตกต่ำคำสบประมาทและก็แว่วๆเข้าหูว่ามึงจะทำไปทำไมไอ้โพเพลงลูกทุ่งมันตายไปแล้วพอเกิดงานกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งที่ซบเซากลับมาทันทีทุกแผงเทปทั่วประเทศมีเพลงลูกทุ่งวางพรึบนักร้องที่ถอดสูทถอดกระโปรงพลีสเป็นชาวนาชาวไร่ชาวสวนกลับมาร้องเพลงบันทึกเสียงสวัสดีครับผมเจนพบจบกระบวนวันครับไปลองดูเรื่องราวของอาจารย์นะครับหมายถึงเท่าที่ผมจะหาได้แล้วกันเนอะผมสะดุดใจอยู่2 คำเขาบอกว่าอาจารย์เนี่ยคือนักจดหมายเหตุอาชีพนี้คืออะไรครับอาจารย์นักจดหมายเหตุไม่มี อาชีพนี้ไม่มีถูกบัญญัติไว้ครับนั่นน่ะสิครับครับแล้วคำนี้คือนิยามของมันคืออะไรครับอาจารย์อาจจะมาจากตรงที่ผมเป็นคนจดบันทึกเรื่องราวของทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นเพลงลูกทุ่งอ่ะครับอย่างเป็นระบบนะครับคือไม่ใช่จำอย่างเดียวใช้วิธีการจดบันทึกครับบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือบังเอิญอาจจะเป็นเพราะว่าผมมีวาสนาได้เรียนคณะโบราณคดีหลักการทางวิชาการโบราณคดีสอนว่าจงอย่าเชื่ออะไรถ้าไม่มีหลักฐานจริงคือนักโบราณคดีเนี่ยเวลามาถามว่านี่เป็นยังไงเนี่ยนักโบราณคดีกับเซียนพระไม่เหมือนกันนะครับเซียนพระที่เขาดูแบบเขาอันนี้เก่าไม่เก่าแท้ไม่แท้อะไรก็ว่าเข้าไปแต่นักโบราณคดีเขาจะไม่คุยกันแบบนี้ถ้าไม่มีหลักฐานเราพูดไม่ได้มันเลื่อนลอยเหมือนเรื่องของเพลงเนี่ยเขาเรียกผมว่าเป็นนักจดหมายเหตุเพลงลูกทุ่งบ้างนักโบราณคดีเพลงลูกทุ่งบ้างเพราะผมเอาหลักฐานมาคุยไม่ได้เอาอารมณ์ความรู้สึกมาคุยไม่ได้เอาแค่ประสบการณ์อย่างเดียวใช่ถูกไหมครับใช่ทำไมถึงพยายามที่จะบันทึกเรื่องราวเพลงลูกทุ่งไว้แบบโหอาจารย์เยอะมากจริงนะคือยุคนี้นะอาจารย์ครับยุคนี้นะ AI นะมันเป็นยุค AI อาจารย์คือ AI ของเพลงลูกทุ่งคือที่ยังหายใจได้อยู่พิมพ์อะไรไปตอบได้หมดอ่ะแต่ต้องบอกก่อนว่าผิดบ้างถูกบ้างอย่าเชื่อเจนพบ 100% แล้วอาจารย์ทำไมถึงแบบชอบในการที่จะศึกษาหรือว่าค้นคว้าหรือแม้กระทั่งจะบันทึกเรื่องราวเพลงลูกทุ่งอาจารย์หลงอะไรหรือว่ามันไปมันไม่หรอกคือคุณเอครับผมเกิดมาพร้อมกับวิทยุทรานซิสเตอร์ที่ยายเขาเปิดให้ฟังถ้าบอกว่าใครคือไอดอลของเจนพบที่ทำให้เจนพบเป็นเจนพบครับคือยายสังวานคงพิบูลนั่นคือคุณยายของยายจริงๆของผมผมโตมาแบบนี้ครับแล้วทำไมอาจารย์ถึงซึมซับแล้วรู้สึกอินเนอร์หรือมีแพชชั่นกับมันน่าจะต้องย้อนไปว่าเป็นเพราะผมมีวาสนาได้สอบติดระดับอุดมศึกษาผมเลือกคณะเดียวคือคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรผมเลือกเรียนคณะเดียวอยากเรียนเรื่องราวของประวัติศาสตร์ชาติไทยอยากเรียนเรื่องราวของโบราณคดีซึ่งในตอนแรกอาจารย์ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะต้องมุ่งหรือว่าชัดไปทางลูกทุ่งไม่ใช่อยากจะเรียนเรื่องประวัติศาสตร์และโบราณคดีทั่วไปมันซึมซับมาก็จริงแต่ผมไม่ได้อยากเป็นนักร้องนะทั้งที่ในสมัยเด็กๆมันก็ร้องเพลงครับขึ้นประกวดบ้างเล็กๆน้อยๆนู่นนี่นั่นน่ะครับมันก็มีแววมามันมีแววมาสมัยผมเรียนป.7 ป.7 เนี่ยก็คือม.1 โดยประมาณการใช่ม.1 ก็อายุประมาณสัก12 13โดยประมาณวันนี้อาจารย์ครับ71ครับตั้งแต่ป.7 เลยเหรอครับป.7 ครับซึ่งตอนนั้นมันมีวิชาขับร้องสมัยผมนะครับซึ่งพวกผมก็เรียนเพลงสมัยก่อนเขาเรียกว่าเพลงไทยเดิมกับเพลงไทยสากล
เขาเรียนกันมาแบบนี้ เพลงไทยเดิมก็คือบรรดาเพลงพื้นบ้านทั้งหลายแหละรวมไปถึงเพลงลาวเจริญศรีเขมรใส่โยกลาวครวญนู่นนี่นั่นโน่นครับพวกผมเรียนมานะเรียนมาแล้วก็แยกก็คือเมื่อก่อนเพลงมีแค่2กลุ่มนี้มันอยู่ประมาณเนี้ยครับประมาณเนี้ยเรียนแล้วก็ต้องมีการสอบสอบก็คือไปร้องเพลงให้ครูฟังครับผมเนี่ยเลือกที่จะร้องเพลงลูกทุ่งสอบยุคนั้นเนี่ยมีการกำหนดคำว่าเพลงลูกทุ่งแล้วเหรอครับมีแล้วสิเพลงลูกทุ่งกำหนดมาตั้งแต่2507ตอนนั้นผมอายุ9 ขวบเองแต่ตอนนั้นอาจารย์เลือกที่จะร้องเพลงลูกทุ่งเพื่อสอบในขณะที่เพื่อนอาจจะร้องเพลงไทยเดิมครับคือพวกลาวพวกเขมรพวกยวนทั้งหลายแหล่ซึ่งได้โปรดเข้าใจว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ของบรรพบุรุษคนดนตรีไทยนะแต่เขาให้เกียรติทั้งหมดในองค์คาพยพทางวัฒนธรรมเขาตั้งชื่อเพลงลาวไม่ใช่เราไปลอกลาวมานะไม่ได้ไปลอกเขมรมานะซึมซับแล้วก็หยิบเอาท่วงทีลีลาในการนำเสนอไปแนวนั้นจึงได้ให้เกียรติว่าเป็นเขมรใส่โยกมันมีอะไรที่มันหยิบของเขมรมาครับลีลาเพลงครับลีลาเพลงครับแล้วอย่างลาวดวงเดือนเหมือนกันครับลีลาของลาวใช่แล้วมีแค่บรรพบุรุษดนตรีไทยเท่านั้นแหละครับที่ฉลาดในการที่จะหยิบสิ่งเหล่านี้มาสร้างเป็นงานเพลงเราจึงมีเพลงไทยเดิมที่มีชื่อเป็นเขมรเป็นลาวเป็นยวนเป็นอะไรขนาดฝรั่งเรายังมีเลยชื่อเพลงไทยเดิมเป็นฝรั่งเช่นฝรั่งรำเท้าอย่างนี้เป็นต้นซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่เอามาจากเขาจีนไม่ต้องพูดถึงอินเดียไม่ต้องพูดถึงเพราะวัฒนธรรมเขาใหญ่มากครับเราจึงมีเพลงจีนมีเพลงแขกเราใช้คำว่าแขกงอนบางขุนพรหมอย่างนี้เป็นต้นซึ่งหมดเนี่ยครับเนี่ยจะไปบอกว่าอ๋อเรารับมาจากตรงๆไม่ใช่คือในประเทศเหล่านี้เขาก็ไม่ได้มีเขมรใส่โยกมีแต่เราเนี่ยแหละที่มีซึ่งเราหยิบเอาแค่กลิ่นของวัฒนธรรมถูกต้องแล้วเอามาเป็นเพลงของเราแต่เราให้เกียรติเขาเกียรติมีประเทศเดียวที่ให้เกียรติเพื่อนบ้านในขณะที่เพลงลาวเพลงเขมรเพลงยวนสารพัดเพลงไม่เคยมีไทยนู่นไทยนี่ไม่มีที่สำคัญที่สุดเพลงลูกทุ่งเป็นเพลงลูกทุ่งไทยนะครับเป็นเพลงชนิดเดียวประเภทเดียวที่ได้ทำหน้าที่เป็นนักจดหมายเหตุทางสังคมได้อย่างงดงามและสมบูรณ์ที่สุดยกตัวอย่างเช่นกรณีเขาพระวิหารครับพอเกิดเหตุการณ์2501ปั๊บบรมครูอัจฉริยะนักประพันธ์เพลงหมายเลข1ของเมืองไทยที่ชื่อไพบูลย์บุตรขันธ์แต่งเพลงเขาพระวิหารแห่งความหลังให้คำรณสมบูรณานนท์บิดาแห่งวงการเพลงลูกทุ่งไทยร้องทันทีตั้งแต่2501และเล่าเรื่องราวต่างๆเลยว่าเขาพระวิหารนั้นเป็นของใครมาอย่างไรเล่าเป็นประวัติศาสตร์เลยครับลงไว้ในเนื้อเพลงจบภายในเวลาไม่เกิน4 นาทีครับนี่คือความยอดเยี่ยมของครูไพบูลย์ครับแต่ว่าเป็น4 นาทีที่ชัดเจนฟังปั๊บรู้เลยครับว่าตกลงเขาพระวิหารมันของใครโหอย่างนี้เลยครับอันนี้ด้วยความเคารพผมไม่เคยฟังเดี๋ยวผมต้องไปหาฟังต้องไปหาฟังมันไม่ใช่แค่ครูไพบูลย์คนเดียวนะครับครับครูสุรพลสมบัติเจริญก็ร้องในยุคเวลาใกล้เคียงกันเพราะมัน01ใช่ไหมครับ01 02 03ช่วงเวลาที่กำลังคาบเกี่ยวกำลังไทยรบกับเขมรอยู่เนี่ยเกิดเพลงของครูไพบูลย์แต่งให้คำรณเกิดเพลงของครูสุรพลสมบัติเจริญแต่งเองและมีเพื่อนคือสำเนียงม่วงทองช่วยแต่งเกิดเพลงเขาพระวิหารต้องเป็นของไทยชื่ออย่างนี้เลยนะอันนี้คือชื่อเพลงเลยชื่อเพลงครูปอชื่นประโยชน์แต่งให้ก้านแก้วสุพรรณร้องครูพยงมุกดาเขียนเพลงของเขาไม่เอาของเราไม่ให้ชื่ออย่างนี้ชื่อเพลงกรณีเขาพระวิหารให้ชัยชนะบุญโชติร้องบันทึกเสียงทั้งหมดนี้มันคือหมายเหตุของแผ่นดินไม่เล่าแล้วคุณจะไปหาอ่านที่ไหนเล่า
อืม นอกจากนักเพลงลูกทุ่งได้ทำไว้แล้ว โอ้โห นี่แหละคือคุณค่าของเพลงลูกทุ่งที่ไอเด็กบ้านนอกเสื้อลายดอกอย่างเจนพบหลงไหล และพยายามบอกกล่าวมาตลอดชีวิต มันมีเพลงไหนบ้างล่ะครับ ที่มันได้ทำหน้าที่อย่างที่เพลงลูกทุ่งเขาทำมา ในทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินนี้ นี่เราพูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์การเมืองเลยนะยังเป็นเพลงลูกทุ่งเลยครับ ยังไม่ได้พูดถึงมหันตภัยอะไรล่ะครับน้ำท่วมพายุถล่มฝนแรงนาล่มความเชื่อไฟไหม้ความเชื่ออาหารการกินการแต่งเนื้อแต่งตัวแฟชั่นแต่ละยุคทุกลมหายใจประเทศไทยมี77จังหวัดครับเพลงลูกทุ่งมีแต่ง77จังหวัดครับครบถ้วนไม่ได้ลงแค่จังหวัดเลยเถิดไปถึงอำเภอตำบลหมู่บ้านเลยครับแล้วจะไม่ให้นักโบราณคดีอย่างเจนพบรักเพลงลูกทุ่งได้อย่างไรครับคุณเออาจารย์ไปสะดุดกับเสน่ห์อย่างเนี้ยแบบเนี้ยครับตั้งแต่เมื่อไหร่ปี1ครับ2117ผมเข้าคณะโบราณคดีปี1รุ่นที่20ของคณะแล้วสะดุดเลยครับเพราะว่าเพื่อนผมในขณะนั้นมันเป็นยุค4เต่าทองครับ The Beatles โอ้โหทั้งมหาลัยศิลปากรเลยนะครับมันไว้ผมโดยที่มันไม่ได้ดูหน้าตาตัวเองนะว่ามันสมควรไหมที่จะไว้ผมทรง4เต่าทองคุณเอนึกภาพดูครับมันเดิน4เต่าทองกันทั้งคณะไอ้ผมนี่ผมเกลียนเด็กบ้านนอกไงอ้าวเฮ้ยมันไรแล้วกูจะไปอยู่กับเพื่อนไงวันนี้มัน4เต่าทองกันหมดไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นจี๊ดเข้ามาเลยว่าเฮ้ยไม่ใช่อ่ะฉันไม่ใช่4เต่าทองฉันมาไว้ผมยาวอย่างเพื่อนไม่ได้หรอกฉันเป็นฉันเป็นเด็กวัดผมมาเรียนคณะโบราณคดีอ่ะทุกห่วงคำนึงของผมคิดถึงบ้านคิดถึงวัดคิดถึงแม่น้ำนครชัยศรีคิดถึงทุกบรรยากาศที่ผ่านมานั่นแหละครับคือเป็นแรงบันดาลใจผมไม่ได้อยากเป็นผมไม่ได้อยากเป็นนักร้องนะครับ2ผมไม่ได้อยากจะมาอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งเลยไม่เคยมีในหัวสมองผมอยากเป็นนักเขียนเพราะผมเท่าที่ผมไปอ่านประวัติของอาจารย์ก็เริ่มต้นจากการเป็นนักเขียนผมเป็นนักเขียนที่เขียนเรื่องเพลงลูกทุ่งคนแรกของประเทศนี้นะที่ไม่ได้เขียนแบบพรรณนาโวหารนะครับผมมีนักเขียนรุ่นพี่ผมนั่นคือพี่วานิชจรุงกิจอนันต์ครับหนุ่มบางประมาสุพรรณบุรีพี่เขาเขียนเพลงลูกทุ่งแบบพรรณนาโวหารเพราะพี่เขาเป็นกวีไงครับเขาก็จะหยิบเอาเนื้อเพลงมาแล้วเขาก็พรรณนาให้เห็นถึงความงามทางภาษาครับเขามีคอลัมน์ของเขาลงในหนังสือพิมพ์วันดีคืนดีพี่เขาเดินทางไป USA เขาเลยต้องละทิ้งไอ้คอลัมน์เกี่ยวกับเพลงลูกทุ่งไปผมอยู่ปี1แล้วผมอ่านของเขาทุกชิ้นมีความสุขมากอยากเขียนแบบเขาแต่เขียนไม่ได้ยังไม่เก่งพอครับผมก็เลยนำเสนอวิธีคิดแบบเจนพบไปยังหนังสือพิมพ์ชื่อประชาชาติรายวันของคุณพี่ขันชัยบุญปาดบอกว่าพี่ครับผมอยากเขียนคอลัมน์นี้ต่อได้ไหมแต่ผมไม่เขียนแบบพี่วานิชนะผมเขียนแบบผมครับพี่เขาบอกมึงเขียนมาสิมึงจะเขียนยังไงก็เลยเขียนไปด้วยการพรรณนาให้เห็นว่าอิทธิพลของเพลงลูกทุ่งมันเป็นเช่นไรในยุคสมัยที่ผมเกิดทันเรื่องราวของตำนานต่างๆนานาของเพลงลูกทุ่งที่มาที่ไปทำไมถึงมีลักษณะที่ก็เรียกว่าเพลงผู้ดีเพลงตลาดเป็นอย่างไรทำไมถึงได้มีนู่นนี่นั่นเคยรู้ไหมว่าคำว่าอะไรล่ะคำว่าหางเครื่องมันคืออะไรปิดวิกคืออะไรคือผมมีแต่เรื่องอยากรู้หมดเลยอ่ะผมเอาไอ้เรื่องพวกเนี้ยมาเขียนครับเป็นบทความในรูปแบบสารคดีครับโดยเอาเพลงลูกทุ่งเป็นแก่นถูกต้องแล้วเล่าเรื่องที่อยู่ล้อมรอบใช่เป็นการเขียนเพลงลูกทุ่งแบบวิเคราะห์วิจัย
กึ่งวิชาการคนแรกของประเทศไทย ชื่อคอลัมน์ลมพัดชายทุ่ง ชอบจังเลยอ่ะ พี่เขาชื่อวานิชจรุงกิจอนันต์ ครับ ผมชื่อจริงชื่อสันติภพเจนกระบวนหัตถ์ ครับ ผมไม่กล้าใช้นามปากกาเจนภพจบกระบวนวันตอนนั้น มันรู้สึกเอ๊ะอยู่ พี่เขานำร่องมาแล้ววานิชจรุงกิจอนันต์เขามีนิดมา ผมเลยนิดบ้าง ก็เลยตั้งนามปากกาที่จะเขียนลมพัดชายทุ่งว่า นิดสุภาษาคร อย่างน้อยสุดก็ได้เกาะชายกางเกงพี่วานิชนิดหนึ่งสำหรับคนที่เคยอ่านมาแล้วถูกใจเรื่องของเพลงลูกทุ่งเฮ้ยวานิชไม่อยู่แต่มันมีไอ้นิดตามมาอีกคนหนึ่ง อ๋อ มีนิดหมายเลข 1นิดหมายเลข 2 ถูกต้อง แต่นิดหมายเลข 2นี่เขียนจำอวดในวงลูกทุ่งเป็นยังไงเขียนคุณรู้ไหมเมื่อก่อนนี้เขามีการจ้างปิดจ้างเปิดเพลง และจากตรงเนี้ยก็ทำให้ผมมีโอกาสได้ก้าวเข้ามากลายเป็นนักข่าวสายศิลปะวัฒนธรรม ด้านเพลงลูกทุ่งเลยนะครับคือศิลปะวัฒนธรรมของบ้านเรามันเยอะไงมันไม่ใช่ลูกทุ่งอย่างเดียวแต่ผมเนี่ยถูกวางตัวจากอาจารย์สุจิตวงศ์เทศอาจารย์ขันชัยบุญปานมึงเอาเลยไอ้ภพกูเปิดคอลัมน์ให้มึงเลยมึงเล่นเรื่องนี้เลยรายงานความเคลื่อนไหวต่างๆนานาของวงการลูกทุ่งที่มึงชอบนี่แหละครับนั่นคือจุดกำเนิดของนามปากกาคำว่าเจนภพจบกระบวนวันอาจารย์ทำไมถึงใช้คำว่าเจนภพจบกระบวนวันครับคือตระกูลผมอะตั้งแต่คุณพ่อขึ้นไปถึงคุณลุงแล้วก็ทุกคุณในตระกูลผมในตระกูลเจนกระบวนหัตถ์ครับเขาเจนหมดเลยนะครับคราวนี้พอผมมาเป็นนักเขียนจะไปใช้สันติภพจำยากเจนกระบวนหัตถ์โอ้อะไรของมึง ผมก็เลยเฮ้ยก็ในเมื่อพ่อผมยังเจนเลยลุงก็เจนทุกคนเขาเจนผมเจนบ้างมันจึงเป็นเจนภพพอเป็นเจนภพจะไปใช้เจนกระบวนหัตถ์นามสกุลจริงเดี๋ยวมัน2เจนมัน2เจนประเด็นต่อมาเกิดผมเขียนผิดเขียนพลาดไปด่าพ่อล่อแม่ชาวบ้านเขาคนในตระกูลเจนกระบวนหัตถ์เขาต้องเดือดร้อนโดยไม่จำเป็นครับผมควรรับผิดชอบด้วยตัวผมเองเจนภพมาแล้วให้มันสอดคล้องกันก็ต้องจบกระบวนคราวนี้จบกระบวนหัตถ์อะไรของมึง ใช่ไหมฮะคำเป็นคำตายมันลงไม่สวยที่สำคัญก็คือผมสนใจในเรื่องของวรรณคดีวรรณกรรมวรรณศิลป์มันจึงกลายเป็นจบกระบวนวันแค่นี้แหละครับแค่นี้แหละครับแล้วมันก็พาอาจารย์จัดเขียนหนังสือไปสู่การจัดรายการวิทยุอย่างเงี้ยเหรอครับตกกระไดพลอยโจรแท้ๆเลย ไม่ได้ตั้งใจเลยแม้แต่กระตีดเดียวไม่อาจารย์ไม่เคยฝันอยากเป็นนักจัดรายการวิทยุเลยไม่เคยเลยนิดหนึ่งก็แต่เมื่อกี้อาจารย์เล่าตอนต้นเลยอ่ะคุณยายใช่ไหมคุณย่ายายคุณยายครับครับอาจารย์ฝังซึมมากับการจัดรายการวิทยุใช่ผมก็เพิ่งรู้แหละว่าไอ้สิ่งที่ผมได้ยินมาเนี่ยครับมันได้ย้อนกลับมาให้ผมได้ใช้งานมันเริ่มต้นมาจากยายผมเขาจะชอบเก็บหนังสือวรรณคดีเก่าๆของยาขอบของไม้เมืองเดิมของหลวงวิจิตรวาทการครับยายเขาสายตาไม่ได้แล้วก่อนที่ผมจะนอนทุกคืนยายสั่งให้ผมอ่านหนังสือเสียงดังๆให้ยายฟังทุกคืนเรียนรู้โดยที่ไม่ได้รู้ตัวแต่มันเป็นการเรียนรู้โดยอัตโนมัติและมันคือบอดี้มันจดจำถูกไหมครับอ่านแบ่งวรรคตอนผิดยายบ่นเลยรอเรือไม่มายายบ่นเลยเจนภพจึงพูดชัดมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยพระคุณของยายและพระคุณของงานวรรณกรรมทุกเล่มครับและมรดกที่ผมได้มาคือสายตาสั้นจึงไม่มีโอกาสได้เป็นนักรบเหมือนพ่อเพราะสายตาสั้นมันเขาไม่เอามันไม่ผ่านเกณฑ์ไม่ผ่านเกณฑ์แต่ผมตั้งปณิธานไว้ตั้งแต่ผมเริ่มต้นเขียนหนังสือครับคือผมไม่ได้เขียนแนวอื่นเลยนะวุ่นวายอยู่แต่เรื่องวัฒนธรรมครับจนกระทั่งมาฝังรากอยู่กับเพลงลูกทุ่งชีวิตผมไม่มีโอกาสได้รับใช้ชาติแบบชายชาติทหารเหมือนพ่อ
พ่อผมเป็นนักรบ ครับ ไปรบมาหมดแล้ว101 ย่านน้ำในละแวกนี้พ่อไปรบมาหมดทุกประเทศ ครับ และมาเสียชีวิตจนกระทั่งมีธงไตรรงค์คลุมร่าง ด้วยลัทธิคอมมิวนิสต์ที่ภูหินร่องกล้า แถวเขาคอเพชรบุรีผมจำทุกอย่างติดตา ผมไม่มีโอกาสเป็นทหารแบบพ่อ ผมจะเป็นใครดี ตอนนั้นผมคิดแล้วนะ ที่จะได้รับใช้ชาติ ใช่ พ่อเป็นนักรบ ผมต้องเป็นนักรบ ผมจึงกลายเป็นนักรบทางวัฒนธรรมคนเดียวในประเทศไทยที่รบมาตลอดชีวิต เพื่อต้องการพดุงไว้ซึ่งวัฒนธรรมของชาติ เท่าที่ผมมีความรู้ ก็คือเรื่องบ้านๆมหรสพบ้านนอก และเพลงลูกทุ่งผมไม่ได้มุ่งมั่นว่าผมจะต้องมาเป็นนักแต่งเพลงนะ ไม่ต้องมุ่งมั่นที่จะมาเป็นนักจัดรายการวิทยุ ไม่ได้มุ่งมั่นที่จะต้องมาเป็นออกหน้าจอทีวี ครับ ไม่เคยมุ่งมั่นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการได้ออกไปยืนอยู่ข้างหน้าเลย ผมมุ่งมั่นอย่างเดียวที่เผยแพร่พดุงรักษาในสิ่งที่ผมรู้สิ่งที่ผมเห็น จัดระบบคนเขาดูถูกเพลงลูกทุ่งมาก ผมต้องการอย่างเดียวให้เขาเลิกดูถูกให้เขายอมรับว่าเพลงลูกทุ่งมันเป็นวิชาการนะผมจึงทำอย่างนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นเขียนหนังสือจนกลายเป็นนักจัดรายการวิทยุคนเดียวที่จัดรายการไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขายังไงครับ อย่างที่บอกว่าผมตกกระไดพลอยโจรนะพูดก็ไม่เป็นไม่รู้จักเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเลยครับแต่ความที่ผมชอบสะสมยุคหนึ่งสมัยหนึ่งมีบริษัทอยู่1 บริษัทชื่อบริษัทบางกอกคัสเซ็ตจำกัดครับเขาได้รับลิขสิทธิ์เพลงทั้งหมดมาจากห้างแผ่นเสียงคาเท่ตรามงกุฎซึ่งได้ชื่อว่าเป็นห้างแผ่นเสียงที่ดีเยี่ยมที่สุดในประเทศไทยครับบริษัทนี้เขาได้รับสิทธิ์มาเพื่อเอามาลงในคาสเซ็ตเทปคือเอาจากแผ่นนะมาถ่ายลงเทปขายว่างั้นเถอะครับและเขาก็ทำสัญลักษณ์ของเขาว่าเป็นเทปเพลงตรามงกุฎตลับสีเทาคลาสสิกมากทุกอย่างเทาหมดเลยจำได้ครับผมที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ยังมีอยู่พอออกวางตลาดครั้งแรกผมน้ำตาไหลพรากคือมันไม่มีปัญญาจะไปซื้อแผ่นเก็บอะเนาะเรามันไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรอะครับแต่เทปมีปัญญาซื้อไงก็เขียนหนังสือเสร็จปั๊บก็ขอแม่จ๋าหนูขอแบ่งเงินสักนิดหนึ่งนะแม่นะขออาจารย์หญิงเนี่ยขออาจารย์หญิงนี่แหละจะไปขอใครล่ะ ขอแบ่งเงินมาซื้อเทปเก็บนะสักเดือนละสักตลับหนึ่งก็ยังดีแล้วก็เริ่มต้นเลยสุรพลสมบัติเจริญชายเมืองสิงห์ผ่องศรีวรนุชไพรวันลูกเพชรอะไรก็ว่าไปไล่เก็บไปซื้อมาเสร็จปั๊บเปิดฟังครับแล้วเกิดหงุดหงิดใจครับเพราะว่าก็เขาเขียนเลยว่าตลับนี้ทั้งตลับสุรพลสมบัติเจริญร้องทั้งชุดแม่เราก็เฮ้ยเราได้ฟังเพลงครูสุรพลเว้ยครับเอามาเปิดเอาเฮ้ยนี่ไม่ใช่สุรพลร้องนี่ว่าอ้าวเฮ้ยตลับหนึ่งมี12 เพลงไม่ใช่สุรพลไป2 เพลงเลยเฮ้ย ทำไมครับเขาบันทึกผิดอย่างเงี้ยเหรอครับอาจารย์นั่นแหละครับคือข้อสงสัยยกหูโทรศัพท์เลยครับสมัยนั้นมันไม่ใช่มีมือถือนะครับไปหยอดเหรียญเอานะครับหยอดเหรียญเสร็จโทรศัพท์ไปที่บริษัทบางกอกคัสเซ็ตครับขออนุญาตเรียนถามเขาเลยบอกว่าอ๋อถ้าจะถามเรื่องอะไรก็งั้นเดี๋ยวคุยกับผู้จัดการเลยสรุปคือให้คุยกับเจ้าของบริษัทเขาก็บอกว่าสวัสดีครับผมชื่อกิติครับเจ้าของบริษัทมีอะไรล่ะครับคืออย่างนี้ครับผมเป็นลูกค้าคุณผมซื้อตลับเทปสุรพลสมบัติเจริญมา12 เพลงนะคุณโกหกผมนะครับคุณบอกว่าสุรพลร้องทั้งชุดแต่คุณดันพาเอาเพลงของคนอื่นใส่เข้ามาด้วยนะครับอย่างนี้มันเป็นการเอาเปรียบหลอกลวงผู้บริโภคนะครับคุณกิติครับคุณกิติเงียบไปพักหนึ่งคุณรู้ได้ยังไงผมยังไม่รู้ผมรู้สิครับผมฟังมาเยอะครับผมฟังมาตั้งแต่ผมยังเด็กๆแล้ววิทยุ AM ผมฟังแล้วผมจดไว้หมดจำได้หมดไอ้นี่ไม่ใช่นะครับ
เพลงนี้นะมันเป็นน้องชายของครูสุรพลเขานะเขาชื่อจินดาสมบัติเจริญเป็นคนร้อง คุณเอามาใส่ได้ยังไงอันนี้ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยคุณอันนี้นี่คนร้องเขาชื่อพลพรภักดีเขาอยู่วงดนตรีจุฬารัตน์ไม่ได้อยู่วงสุรพลคุณไปเอาข้ามห้วยมาได้ยังไง โทรไปเช่งเขาแล้วผู้จัดการ เจ้าของห้าง ยังไง เจ้าของห้างเงียบแล้วบอกว่างั้นเอาอย่างนี้พรุ่งนี้คุณมาหาผมที่บริษัทได้ไหมอยากคุยด้วยเอาได้เลยแหมพร้อมเสมอ ไปเลยครับ บริษัทอยู่ท่าพระครับไปเลยครับไปถึงยกมือไหว้เสร็จนั่งคุยกัน3 ชั่วโมงคุยเสร็จเรียบร้อยเขาบอกว่าถ้าคุณรู้ขนาดนี้นะคุณมาช่วยจัดรายการวิทยุให้บริษัทผมเถอะเขามีรายการของเขาอยู่แล้วโดยมีนักจัดรายการชื่อดังเยอะแยะมากมายประจำบริษัทครับเพราะว่าเขาขายคาสเซ็ตเขาขายเทปฉะนั้นเรื่องการเปิดเพลงมันเป็นสิ่งที่มันเอื้อกันกับธุรกิจเขาปกติธรรมดาเขาต้องมีรายการวิทยุครับแล้วเขาก็จ้างนักจัดชื่อดังๆไว้เยอะแยะเลยพวกเสียงดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะแต่พออาจารย์ของผม1เสียงไม่ดีเสียงบ้านนอกแต่เสือกตะลึงรู้ในสิ่งที่เขาไม่รู้ ก็เจ้าของบริษัทยังไม่รู้เลย เขาบอกผมว่าผมไม่รู้จริงๆคือแผ่นเสียงคาเท่เขาให้แผ่นผมมาผมก็ถ่ายลงทั้งแผ่นที่จริงถ้าผิดมันผิดมาตั้งแต่คาเท่แล้วมันไม่ได้ผิดที่ผมหรอกผมไม่รู้3 ชั่วโมงที่นั่งคุยอะไรกันคุยเรื่องนี้คุยเรื่องอย่างนี้เลยเอาอันนี้ของชายเมืองสิงห์อันนี้ไม่ใช่ชายเมืองสิงห์อันนี้ผ่องศรีคุณเรียงลำดับไม่ถูกลำดับที่มันต้องเริ่มเพลงที่1 2 3 4แบบนี้นั่งคุยกัน3 ชั่วโมงเรื่องแบบนี้แล้วเดี๋ยวกันนะแล้วสรุปแล้วมันผิดเพราะจากแผ่นเสียงมันผิดมาจากตัวต้นคือแผ่นเสียงแล้วตัวต้นผิดด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบอันนี้เราก็ไม่ได้ไปลาบละลวงเขาแต่พอหลังจากนั้นครับชวนอาจารย์จัดรายการเลยใช่ผมบอกผมจัดไม่เป็นชีวิตนี้ผมไม่เคยรู้เครื่องมืออะไรผมก็ไม่รู้จักสักอย่างนึงครับไม่เคยอยู่กับไมค์เลยชีวิตเนี่ยเขาบอกไม่เป็นไรครับเขามีคอนโทรลให้คุณมานั่งพูดอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวเขาไปตัดไปต่อไปอะไรให้เพลงไม่เป็นไรคุณบอกมาเถอะคุณอยากจะให้เปิดเพลงอะไรเดี๋ยวเขาจัดสรรเอาเพลงมาร้อยให้เพราะว่าสมัยนั้นมันไม่ได้จัดสดมันเป็นการบันทึกไว้มันเป็นการบันทึกลงม้วนรีวแล้วส่งไปตามสถานีวิทยุผมก็เลยบอกว่าเอาจริงเหรอผมทำไม่เป็นนะครับผมพูดไม่เข้าหูคนนะผมเป็นคนพูดบ้านนอกตรงไปตรงมานะแต่เขาเอานั่นคือจุดเริ่มต้นจากการไปเฉ่งเขา2529เกิดชื่อเจนพบจบกระบวนวันบนหน้าปัดวิทยุเมืองไทย2529จำคลื่นได้ไหมครับโอ้โหตอนนั้นเป็น AM หรือ FM ครับที่จัดจำแม่นมากเลยครับฮะเพราะว่าเขาส่งผมไปออกอากาศที่สถานีวิทยุยานเกราะ540ขวัญใจชนบทนี่คือ AM ยานเกราะ540นี่ผมจำได้ว่ามันคือ AM ซึ่งเป็นสถานีวิทยุที่ผมใฝ่ฝันที่สุดในชีวิตตั้งแต่ยังเด็กๆเพราะคลื่นนี้แหละที่ทำให้ผมได้รู้จักกับสุรพลสมบัติเจริญได้รู้จักกับวงดนตรีชื่นชุมนุมศิลปินของครูจำรัดวิภาตวัฒน์และคลื่นนี้เป็นคลื่นเดียวที่เป็นขวัญใจชนบทเพราะว่าเวลามีงานปิดทองฝังลูกนิมิตที่นู่นที่นี่ที่นั่นวิทยุคลื่นนี้เขาไปถ่ายทอดสดให้คนทางบ้านได้ฟังว่างานปิดทองฝังลูกนิมิตเนี่ยมันเป็นอย่างไรแต่ละคืนวงดนตรีคณะไหนไปเล่นบ้างคิดดูที่ละคนบ้านนอกมันได้นอนฟังเขาถ่ายทอดสดการแสดงของวงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญวงดนตรีจุฬารัตน์วงดนตรีสมานมิตรมันเป็นความสุขขนาดไหนครับพี่เอมันแบบนึกภาพเหมือนกับเราอยู่ณบรรยากาศตรงนั้นใช่ไหมครับนี่คือวิธีคิดของคนอดีตนะครับเขายกวิทยุไปถ่ายทอดสดเลยโอ้ยแล้ววันหนึ่งอาจารย์ก็ได้มาจัดที่คลื่นนี้โอ้โหคุณเอ้ย มันเป็นอึ่งอ่างพองตัวเลยอ่ะมันเฮ้ยเราได้จัดคลื่นเดียวกับครูเว้ย
อืมอืม ถึงจะไม่ได้ไปนั่งจัดสดแบบครูก็จริงอะนะเขาส่งเทปไป ผลเลยครับ 3-4 วันเท่านั้นนะครับ มีฟีดแบ็กทันที เจ้าหน้าที่สถานีวิทยุโทรศัพท์กลับมาไม่ได้หาผมนะ ไปหาคุณกิติแหละ เจ้าของบริษัท ในห้าง ครับ คุณเอาใครที่ไหนมาจัด เขาถามอย่างนี้เลยนะ อันนี้คุณกิติมาบอกผมนะ คุณเอาใครที่ไหนมาจัด พูดภาษาบ้านนอกหน่อยนะ ได้เลยครับ แม่งแม่งจัดรายการอะไรของมันวะ ฟังไม่รู้เรื่องเลย เพลงมันก็ไม่ค่อยเปิด มันเอาอะไรของมันมาบ่นวะ ใครที่ไหนเขาจะไปฟังรายการแบบนี้ ตอนนั้นมันเป็นรายการช่วงเย็นนะครับ ครับ อาจารย์จัดยังไงครับตอนนั้น ก็จัดแบบผมนี่แหละ อ่ะเล่าไป ก็คิดอะไรออกก็ว่าไป บรรยากาศแบบนี้มันควรจะเป็นเพลงนี้ก็ฟังไปสิ ครับ ก็อย่างนี้แหละ อย่างที่เจนพบเป็นเนี่ย แต่ฟีดแบ็กมาไม่ดีตอนแรก ภายใน3 วันเนี่ย ครับ เขาโทรศัพท์มาบอกเลยว่า เปลี่ยนคนจัดเถอะ อย่าให้มันจัดเลยไอ้บ้านี่ใครก็ไม่รู้ ฟีดแบ็ก3 วัน แล้วในห้างกิติว่ายังไงครับ ในห้างเขาก็ต้องเชื่อสิครับ เพราะว่าก็ฟีดแบ็กมันมาแบบนั้นน่ะ AM ไม่เอาเจนพบไง หยุดเลย หยุดเขาก็ส่งเทปของนักจัดเสียงดี ที่เปิดเพลงเยอะๆไปแทน และไอ้เทปเก่านี่แหละ ที่โดนไล่เฉ่งมาจาก540 ครับ ในห้างเอาไปลงใหม่ครับ สถานีวิทยุสื่อสารทหารเรือ สสทร 88.5 เมกะเฮิรตซ์ FM แล้วคราวนี้ FM สเตอริโอมัลติเพล็กซ์ย้ายจากตอนเย็น ตอนนั้นผมอยู่ประมาณสัก 4-5 โมงเย็นนะเนาะ ครับ AM อ่ะ ครับ ย้ายมาอยู่ 8 โมงเช้าครับ รับอรุณเลย เจอกับท่านอาจารย์หม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์เจอกับรุ่นใหญ่ในประเทศที่เขาจัดรายการครอบจักรวาล จัดรายการดีๆทั้งนั้นเลยทั้งคลื่น FM อ่ะ ครับ คลื่น FM มันต้องนักจัดดีๆอ่ะแล้วในห้างดันไปเช่าเวลา 8 โมงเช้าถึง 9 โมง แล้วให้เจนพบจบกระบวนวันไม่มีใครรู้จักเลยชื่อนี้ จัดรายการชื่ออมตะเพลงไทย เอาง่ายๆคือ เอาไปชนยักษ์สมมติผมพูดเอาแบบเห็นภาพ เอาแบบเห็นภาพมากกว่านั้นไหมก็ตกลงกับผมไว้ตั้งแต่วันแรกที่คุณเจนพบคุณมาจัดรายการให้ผมเถอะ แล้วเราตกลงกันไว้ไงว่างั้นในห้างครับ ผมขอสักอาทิตย์เดียวพอนะ ขอลอง ถ้าผมจัดใน1 อาทิตย์แล้วมันแย่นะในห้างไม่ต้องจ้างอะไรผมเลยเลิกไปเลย ครับ เราตกลงกันไว้แบบนั้น ในห้างก็อาจจะคิดในใจว่ากูอยากจะเลิกจ้างมันอยู่แล้วแหมมึงมาท้วงกูเรื่องเพลงผิดเพลงถูกแหมทำให้กูเสียเซนส์ตั้งแต่กูทำเพลงขายมาตั้งแต่แรก ผมนึกออกแล้วโอเค อารมณ์ให้มันลองหน่อยแหมมึงรู้เยอะใช่ไหมมึงลองสิเอาแล้วลองครั้งแรกเข้าทางในห้างแล้ว โอ้โหมึงโดนไล่ตะเพิดมาเหยียบมันต่อเอาให้มันเลิกไปเลยไม่ต้องจัดกันอีกเลยเอามาลง FM แล้วผลก็3 วันอีกเหมือนกันเจ้าหน้าที่โทรมาเหมือนกันคุณกิติคุณไปเอาใครที่ไหนมาจัดเสียงดูนิ่มขึ้นเยอะนะไม่เหมือนตอนแรกคุณไปเอาใครที่ไหนมาจัดเฮ้ยผมรับโทรศัพท์จากแฟนๆไม่ทันเลยเฮ้ยรายการมันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องครับดีมากชอบให้มันจัดต่อไปนะไอ้คนเนี้ยเจ้าหน้าที่มาครับแล้วภายในเวลาประมาณสัก3 อาทิตย์มั้งสมัยนั้นมันยังต้องเป็นจดหมายขอเพลงนะครับมันยกหูมาขออะไรกันไม่ได้นะเนื่องจากมันเป็นเทปไงครับจดหมายมาเป็นกระสอบส่งไปที่บริษัทของคุณกิติที่ตั้งใจจะพยายามให้ผมออกไปนี่แหละในห้างผิดหวังเลยนะอย่างนั้นอย่าไปว่าเขา ผมล้อเล่นเขาไม่ได้คิดขนาดนั้นหรอกไอ้เราผมเชื่อว่าในห้างเห็นอะไรบางอย่างในตัวอาจารย์เราพูดสนุกใช่จริงๆนะเขาให้โอกาสไม่มีคนชื่อกิติมิตรศรัทธาไม่มีเจนพบบนหน้าปัดวิทยุเมืองไทยครับ
นี่คือสำนึกที่ผมจะไม่มีวันลืม จดหมาย ส่งมาเป็นกระสอบ เขาเขียนอะไรมาครับ เขียน สารในจดหมายมันคืออะไรครับ สวัสดีสมัยก่อนผมไม่มีคำว่าดีเจนะครับ ผมเริ่มต้นชีวิตจากการเป็นโฆษกนักจัดรายการวิทยุ โฆษก ใช้คำว่าโฆษก สุดยอดชอบมากเลยครับ ใช้คำนี้ครับ อืม ก็ส่งจดหมายมา สวัสดีคุณโฆษกดิฉันฟังรายการอมตะเพลงไทยของคุณอยู่ทุกวันชอบมาก คุณไม่ได้เปิดเพลงอย่างเดียว คุณไปสรรหาอะไรที่ไหนที่ฉันไม่เคยรู้มาก่อน มาเล่าให้ฉันฟัง ขอให้คุณจัดแบบนี้ต่อไปนะ ฉันเป็นกำลังใจให้ปลอยากฟังเพลงสักเพลงหนึ่งได้ไหม แล้วเขาก็บอกเพลงที่เขาอยากฟัง ประมาณนี้ ประมาณนี้ ครับ ให้กำลังใจ ครับ ขอเพลง ไม่มีใครเขียนมาด่าแม่เลยฮะ ให้กำลังใจอย่างเดียวเลยฮะ ซึ่งแสดงว่าคนสมัยก่อนเนี่ยการจะชอบนักจัดรายการวิทยุสักท่านหนึ่งเนี่ยเขาก็จะต้องเขียนจดหมาย ใช่ครับ อาจจะเป็นลักษณะการชื่นชม ครับ หรือการให้กำลังใจ แล้วมีแนะนำด้วยนะ คุณเจนพบ ผมคิดว่าถ้าคุณสามารถจัดรายการในแต่ละรายการเนี่ยเปิดเพลงของนักร้องทีละคนโดยไม่ปนเปกันจะดีมาก มีแนะนำให้ความรู้เราด้วย เหมือนติชม ใช่แบบนี้เลย ให้แนวทางเลยคุณไปจัดอย่างนี้สิคุณไปจัดอย่างนั้นสิ นี่เอาจริงๆนะพอฟังแบบเนี้ยคือสมัยก่อนนี้แบบผมใช้คำว่าอะไรดีอะต้องรักกันจริงนะมันต้องใช้เวลากี่วันกว่าที่เราจะได้ฟังเพลงที่เราขอไป1 เดือนครับแฟนเพลงเจนพบรอเจนพบอ่านจดหมายและเปิดเพลงตามคำขอ1 เดือนเต็มๆด้วยความใจจดใจจ่อรอเมื่อไหร่นะเจนพบจะอ่านจดหมายของฉันเมื่อไหร่จะถึงคิวของฉันใช่โคตรมีความสุขเลยครับนี่คือชีวิตผมเชื่อว่าอาจารย์ก็น่าจะปลื้มปริ่มอิ่มเอมจดหมายแฟนเพลงทุกฉบับตั้งแต่ปีพุทธศักราช2129ครับผมไม่เคยทิ้งเลยนะเก็บไว้หมดมีหิ้งบูชาข้างบนหิ้งซ้ายเป็นพระหิ้งขวาคือจดหมายแฟนเพลงทุกวันนี้เวลาผมก็จัดรายการอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับผมยกมือไหว้เห็นผมไหว้นี่ไม่ใช่ผมไหว้หัวหลักหัวตออะไรที่ไหนนะ ผมไหว้พระและจดหมายแฟนเพลงไม่มีแฟนเพลงไม่มีผมแล้วหลังจากนั้นอาจารย์ก็จัดมาเรื่อยๆก็จาก1 อาทิตย์ที่สัญญาไว้กับคุณกิติครับแล้วผมก็นึกในใจว่าเข้าทางเราแล้วเราโดน AM ปฏิเสธมาแล้วสบายฉันไม่ต้องจัดอีกแล้วเราจะได้ไปเขียนหนังสือไปทำในสิ่งที่เรารักหมายถึงว่าในตอนนั้นแม้กระทั่งการจัดรายการที่อาจจะนี่แต่ใจอาจารย์ยังอยากไปเขียนหนังสือผมอยากเป็นนักเขียนอย่างเดียวผมไม่ได้อยากเป็นนักจัดรายการครับผมคิดว่ามันไม่ใช่ทางของผมผมหลงไหลในเรื่องของน้ำหมึกครับมากกว่าน้ำเสียงเพราะผมรู้ว่าเสียงผมเป็นแบบนี้ครับที่ไหนได้ยาวจนถึงทุกวันนี้ ทุกวันนี้ผมไลฟ์สดทุกวันเลยนะวันละ2 ชั่วโมงบ่าย 2 ถึงบ่าย 4จัดรายการวิทยุข้าวเกลียบเพลงเก่าแบบเจนพบอาจารย์ไลฟ์สดผ่านช่องทางไหนครับช่อง YouTube ครับช่องเสียงศิลปินชื่อเสียงศิลปินช่องเสียงศิลปินใช่ครับแล้วอาจารย์ก็จะจัดรายการไปเปิดเพลงไปถูกต้องอันนี้ผมขอความรู้อาจารย์ได้ไหมครับได้ครับแล้วอาจารย์เปิดเพลงแล้วเรื่องลิขสิทธิ์เพลงบน YouTube ป่ะผมเปิดสาธารณะไม่แสวงหารายได้เลยแม้แต่บาทเดียวครับเปิดเป็นช่องสาธารณะเลยครับทำเพื่อที่จะเก็บตำนานทุกอย่างเอาไว้ผมตายไปแล้วมันก็จะได้มีตำราให้คนรุ่นต่อไปได้รู้ดีจังผมก็ทำของผมอย่างนี้แหละครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือผมจัดรายการมาในห่วงเวลาที่เพลงลูกทุ่งเริ่มเสื่อมความนิยมนะครับเพลงลูกทุ่งเนี่ยเสื่อมความนิยมมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงขั้นตกต่ำในห่วงเวลาตั้งแต่29 30 31นักร้องเพลงลูกทุ่งระดับปรมาจารย์ครูบาอาจารย์ครับเขาแทบจะเลิกร้องเพลงถอดสูตรทิ้งกลับบ้านไปจับจอบจับเสียมเป็นชาวนาชาวไร่ชาวสวนกันแล้วนะครับ
เนื่องจากว่ากระแสความนิยมของเพลงลูกทุ่งตกต่ำนี่คือจุดแรงบันดาลใจให้เจนพบต้องการอนุรักษ์เผยแพร่ในทุกรูปแบบที่ผมจะทำได้ผมเปิดคอลัมน์ในนิตยสาร ในวารสารในหนังสือพิมพ์รายวัน ครับ เพื่อเขียนเรื่องนี้อย่างเดียวเรื่องเพลงลูกทุ่งว่ามันสำคัญอย่างไรผมมีวาสนาได้เข้าไปร่วมงานกับศูนย์สังคีตศิลป์ธนาคารกรุงเทพเขาเปิดเวทีผมไปนำเสนอว่าถ้าไม่รังเกียจเพลงลูกทุ่งให้ผมจัดกิจกรรมได้ไหมเขาบอกเธอจะจัดอะไรโอ้ยบอกไม่ต้องห่วงผมนั่งเสวนาเอาคนมานั่งคุยกันคนตัวจริงทั้งนั้นคือศิลปินครับมีสมัยนี้เรียกมินิคอนเสิร์ตมั้งสมัยนั้นเขาไม่เรียกกันหรอกครับก็คือจัดกิจกรรมยกวงดนตรีมาจำลองบรรยากาศเลยว่าวงสุรพลนี่เขาตั้งเครื่องดนตรีกี่ชิ้นเขาเล่นกันยังไงสกอร์โน้ตแบบเดิมเป็นยังไงคือผมทำกิจกรรมทุกอย่างควบคู่ไปกับการจัดรายการวิทยุและการเขียนหนังสือรบทีเดียว3ขาผลักดันทุกอย่างเพื่อให้เพลงลูกทุ่งได้กลับมาให้จงได้เพราะผมถูกคำสบประมาทและก็แว่วๆเข้าหูว่ามึงจะทำไปทำไมไอ้โพบเพลงลูกทุ่งมันตายไปแล้วในยุคนั้นในตอนนั้นถูกต้องแต่ผมดื้อไงผมไม่เชื่อผมตั้งปณิธานในใจว่าตราบใดที่ลมหายใจของผู้ชายเสื้อลายดอกคนนี้ยังอยู่ครับผมจะไม่มีวันยอมให้เพลงลูกทุ่งตายดับไปต่อหน้าต่อตาและผมก็ทำทุกอย่างที่เล่าให้คุณเอฟังอันแรกคือยุคนั้นเนี่ยการตกต่ำของเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันถูกอะไรแทรกแซงฮะเพลงสตริงครับถูกต้องครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่สตริงกำลังเกิดขึ้นมากำลังเกิดเลยครับดีๆทั้งนั้นเลยครับกับอันที่สองคือการพยายามที่จะผลักดันเพลงลูกทุ่งให้มันเดินหน้าต่อให้ได้ของอาจารย์นะครับครับมันมีคนเห็นด้วยไหมครับมีครับมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะเป็นเรื่องธรรมดาครับคนในเมืองเนี่ยซึ่งด้วยความเคารพเขาตั้งกำแพงอยู่แล้วว่าเขาไม่ชอบเพลงลูกทุ่งเพราะผมจัดกิจกรรมศูนย์สังคีตเนี่ยคนมันจะไปศูนย์สังคีตเนี่ยมันไม่ใช่คนแม่ค้าในร้านตลาดหรอกครับมันเป็นนักการศึกษาในมหาวิทยาลัยครูบาอาจารย์คนนั่นคนนี้เขาก็เข้าไปดูกิจกรรมนี้ว่าเจนพบมึงจะทำอะไรแสดงว่ายุคนั้นเนี่ยแม้กระทั่งเรื่องของประเภทแนวเพลงและการฟังเพลงเนี่ยก็เป็นตัวแบ่งรสนิยมแบ่งสังคมคือไม่ว่าเพลงประเภทใดจะเกิดขึ้นในสังคมดนตรีไทยนะครับเพลงลูกทุ่งจะอยู่อันดับสุดท้ายที่สุดทุกครั้งทั้งที่ก็มาก่อนเขามาพร้อมๆกับลูกกรุงนี่แหละแต่จะถูกจัดลำดับความสำคัญอยู่หลังสุดสตริงมาแน่นอนคนในเมืองวัยรุ่นคนมีความรู้เขาก็ไขว่คว้าสตริงวันนี้ผมใช้คำว่าภาพมันชัดเหมือนกันนะว่ากำแพงทุกอย่างมันถูกทลายลงไปหมดเลยนะใช่เพราะว่าวันนี้ผมใช้คำว่าเพลงไทยแม้กระทั่งเพลงลูกทุ่งวันนี้มันกลายเป็นหนึ่งในแนวดนตรีที่ได้รับการยอมรับของบ้านเราแน่ๆแต่วันนั้นเนี่ยอาจารย์ผมถามนิดนึงสิใช้เวลานานไหมครับกว่าจะกลับมาผมจัดรายการวิทยุ2529ครับผมประกาศที่จะตั้งพิพิธภัณฑ์เพลงลูกทุ่งให้เป็นศูนย์รวมแหล่งค้นคว้าหาความรู้ตั้งแต่2530มาเปิดพิพิธภัณฑ์เพลงลูกทุ่งอย่างเป็นทางการให้คนได้เข้าไปดูได้2532ผมเริ่มต้นจัดกิจกรรมศูนย์สังคีตศิลป์ไล่มาตั้งแต่27 28 29คือจัดกิจกรรมก่อนจัดรายการวิทยุอีกปูมาจนกระทั่ง2530ผมสร้างประวัติศาสตร์ทำนิทรรศการชีวิตและผลงานของครูสุรพลสมบัติเจริญในวาระครบรอบ19ปีแห่งการจากไปของครูที่ศูนย์สังคีตศิลป์เป็นนิทรรศการสามัญชนครั้งแรกของประเทศทั้งหมดเนี่ยมันถูกหล่อหลอมมาจากการมีวาสนาได้เรียนอุดมศึกษาจึงเอากรอบความคิดกับทฤษฎีทุกอย่างที่เรียนผ่านหูผ่านสมองเอาไป
บูรณาการ ครับ แล้วก็นำเสนอให้คน ผมกำลังเล่นกับคนในเมืองไง เจนพบจะไปพูดพร่ำเขาไม่ฟังผมหรอก อืม ผมจัดนิทรรศการเลย ให้เขาเห็นว่าเพลงลูกทุ่งเป็นวิชาการได้นะ ผมเอาวิชาพิพิธภัณฑ์ที่ผมเรียนมาทำ exhibition ให้เขาเห็น ครับ เฮ้ย มึงไปดูแผ่นกระดาษเขียนอยู่ ประวัติจุลพลต้องมาเจริญอ่านแล้วเบื่อ ผมมีภาพที่หาดูที่ไหนไม่ได้ขึ้นปั๊บผมยังมีเสื้อสุรพลต้องมาเจริญ วันที่ถูกลอบยิงให้ได้เห็น ผมยังมีซองบุหรี่เกล็ดทอง ซึ่งเป็นบุหรี่ที่ครูสุรพลโปรดปรานมากที่สุดให้เขาเห็น นี่คือทั้งหมดเนี่ยมันคือวิชาการทั้งนั้นเอามาจัดแสดงให้คนแห่เข้าไปดู นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปี สุดยอด 2530 สุดยอด สร้างปรากฏการณ์ให้ดร.สมเกียรติอ่อนวิมลซึ่งตอนนั้นท่านเพิ่งจะเข้ามาเมืองไทย แล้วก็พัฒนาเรื่องของข่าวสารเป็นครั้งแรก อืม ท่านถึงขนาดยกกองมาถ่ายทอดสดงานของผม ครับ เผยแพร่ออกโทรทัศน์ อ่า องคาพยพที่เจนพบสู้มาทั้งชีวิตนี่แหละ ไปกระเด็นกระดอนเข้าหูพระท่านกรทัพพรังสี ตอนนั้นท่านนั่งว่าการอยู่กระทรวงอุตสาหกรรม ครับ แต่ไม่มีใครรู้หรอกว่าหัวใจของรัฐมนตรีที่เป็นนักเรียนนอกคนเนี้ยเขาเล่นดนตรี อืม เขาชอบเพลง โดยเฉพาะเขาชอบเพลงลูกทุ่ง อืม พระท่านกรส่งเจ้าหน้าที่ของท่าน ครับ มาแอบดูว่าเจนพบมันจัดอะไรของมัน แล้วเอาไปเล่าให้ท่านฟัง ถัดจากนั้นมาประมาณ1 ปี ท่านก็เรียกผมเข้าไปนั่งคุยที่กระทรวง และบอกว่าคุณเจนพบ ผมรักเพลงลูกทุ่งเหมือนคุณนะ ผมอยากจัดกิจกรรมเพื่อรื้อฟื้น ให้คนได้กลับมาเห็นคุณค่าของเพลงลูกทุ่ง คุณมาทำให้ผมได้ไหม จากสิ่งที่ผมเล่ามา ครับ ให้คุณเอฟังทั้งหมด ครับ มันจึงเกิดปรากฏการณ์ครั้งสำคัญเหมือนระเบิดนิวเคลียร์โยนเข้าไปในท่ามกลางเพลงลูกทุ่งที่กำลังซบเซา นั่นคือวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2532 เกิดงานกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยครั้งที่ 1 ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ครับ ที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้มันคือการค่อยๆขับเคลื่อนและต่อสู้มาเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง อ่า พอเกิดงานกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งที่ซบเซากลับมาทันทีเต็มหน้าปัดวิทยุ อืม เต็มแผงเทปที่เมื่อก่อนนี้ไม่มีเพลงลูกทุ่งวาง ทุกแผงเทปทั่วประเทศมีเพลงลูกทุ่งวางพรึบนักร้องที่ถอดสูทถอดกระโปรงพลีสไปนุ่งผ้าถุงอยู่ที่บ้านแล้ว กลับมาร้องเพลงบันทึกเสียงห้างร้านต่างๆ ที่รังเกียจเพลงลูกทุ่งจับนักร้องลูกทุ่งกลับมาร้องเพลงลูกทุ่งบันทึกเทปกันเป็นการใหญ่ แม้กระทั่งห้างสตริง ครับ ไม่ว่าจะเป็นแกรมมี่ อ่าฮะ ไม่ว่าจะเป็น RS ครับ ไม่ว่าจะเป็นนิธิทัศน์จับนักร้องในสังกัดที่เป็นนักร้องสตริงทั้งหมด ร้องเพลงลูกทุ่งหมดเลย อืม นี่คือ 2532 ครับ ผมไม่ชัวร์ผมยังเด็กมากครับอาจารย์ แต่มันคือยุครุ่งเรืองที่เราเรียก มันจะมียุคหนึ่งที่เหมือนกับแม่พึ่ง ใช่ ใช่ไหมครับ ที่จริงบ้านปลายแล้วนะ คือปลายแล้วฮะ เพราะพึ่งเนี่ยเขาดัง 2525 นะ อ๋อ 32 นี่จะเริ่มป่วยแล้วนะ อ๋อเหรอครับ แล้ว เพราะว่า แล้วตอน32เนี่ยถ้าเกิดนักร้องนั่นคือที่แบบช่วง แต่ผมจำทำไมผมจำได้ว่า เพลงแบบเพลงแม่พึ่งพ่อแอลพ่อเป้าอะไรอย่างเงี้ยผมทำไมผมจำได้แบบเหมือน คือมันยังอยู่ในกระแส อ๋อ แต่มันไม่ได้เฟื่องฟู มันมาเฟื่องฟูก็ตอนที่หลังงานกึ่งศตวรรษ ครับ พึ่งพุ่มพวงก็มีอัลบั้มมากขึ้น อืม เพราะเขายังใช้ชีวิตอยู่อีก 3-4 ปีก่อนที่เขาจะจากไป มียุ้ยญาติเยอะเกิดขึ้น ก็ทันทีเลยในยุคนั้นเลย อ่า ยอดรักสลักใจนี่อัดเสียงวันหนึ่งไม่รู้กี่อัลบั้มเลย ครับ อืม ก่อนหน้านั้นนี่แทบจะไม่มีคนจ้างอัด สอนเพชรสอนทุพันยิ่งใหญ่ขึ้นมา ใครต่อใครกลับมาหมดสายันสัญญาผ่าเสียงแล้วแหบยังมีคนจ้างร้องเพลงกันเป็นจริงเป็นจังเลย
ยังไม่นับระดับครูบาอาจารย์นะครับ ชายเมืองสิงห์นี่จับจอบแล้วนะเลิกร้องเพลงแล้วนะ อ๋อเหรอครับ หลังปี32กลับมาร้องเพลงมีอัลบั้มมากกว่าทั้งชีวิตที่ผ่านมา เออ มีคนจ้างไวยพจน์เพชรสุพรรณไม่ต้องพูดถึงโอ้โหอัดเสียงกันจนพุงป่องเลย นี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ยังไม่รวมว่าแบบอันนี้ผมไม่รู้ผมจำผิดปีผิดอะไรหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้นะก็เด็กมากแต่ยังจำได้ว่าเหมือนมันจะมีพวกศิลปินที่แบบศิลปินแนวเพลงสตริงอะแต่เหมือนมาทำอัลบั้ม cover เพลงลูกทุ่งอะ เพียบเลย เพียบ ใช่ไหม โรยัลสไปร์ยังร้องอ่ะ เออ พี่ออสบรันดี โอ้โหนี่ ผม นิ จำ ติ ได้ ทัศน์เลย อมตะนิรันดร์การเลย ใช่ใช่ มากันหมดพี่ทรงพี่แซมสารพัดพี่ ร้องกันหมด ใช่ใช่ ร้องกันหมด หลังจากงานนี้เกิดขึ้น แล้วมันมาบูมสุดขีดอีก เมื่อได้อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ส้มตำ ของ ของ สมเด็จพระเทพ ให้พุ่มพวงดวงจันทร์ได้ร้องถวายหน้าพระที่นั่ง เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2534 กึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยครั้งที่ 2 เกิดขึ้น นักร้องทุกคนได้ร้องถวายหน้าพระที่นั่ง กระแสเพลงลูกทุ่งคราวนี้ไปกันใหญ่เลย มีอายุยืนยาวต่อมาอีกเป็น10 ปี แต่นี่คือ อืม การเฟื่องฟูอีกครั้งในตอนนั้น ใช่ แล้วมันก็ต้องต่อสู้ในสื่อด้วยนะ เพราะถึงแม้ว่าอะไรต่อมีอะไรมันจะกลับมาแผงเทปจะเริ่มต้อนรับเพลงลูกทุ่งมากขึ้น ห้างแผ่นเสียงค่ายเพลงเปิดเพลงทำเพลงลูกทุ่งมากขึ้น แต่สื่อก็ยังเหมือนเดิม ก็ยังปิดกั้นไม่ค่อยสนอกสนใจและเปิดโอกาสให้เพลงลูกทุ่ง ครับ กระทั่งวิทยาสุภพรโอภาส นักจัดรายการวิทยุชื่อดังในแนวทางเพลงสตริง ครับ มาบุกเบิก สร้างปรากฏการณ์บนหน้าปัดวิทยุเมืองไทย เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2540 วันที่ฟองสบู่แตก ระบบเศรษฐกิจทุกอย่างในบ้านเมืองปั่นป่วน สถานีวิทยุลูกทุ่ง FM เปิดเพลงลูกทุ่งแท้ 24 ชั่วโมง เป็นครั้งแรกของเมืองไทยเกิดขึ้น ใช้ชื่อว่า ลูกทุ่ง FM มันเกิดขึ้นปี 40 นั่นคือยุคของใคร ยุคของไม้พิรมพร เอกราชสุวรรณภูมิ รุ่งสุริยา อาภาพรนครสวรรค์ดาวมายุริสารพัด ครับ กลับมายิ่งใหญ่อีกบนหน้าปัด แล้วที่สำคัญที่สุดทำให้เพลงลูกทุ่งเพราะขึ้น เพราะมันเป็น FM แล้ว 24 ชั่วโมงไม่เคยเปิดเพลงอย่างอื่นเลย นอกจากลูกทุ่งอย่างเดียวเป็นคลื่นแรกของเมืองไทย มันเหมือนอย่างที่คุณเอวิเคราะห์ให้ฟังเมื่อกี้นี้ ทุกท่านก็ได้ยินว่าเมื่อก่อนเนี้ยต้องไปเช่าเวลากันเป็นคนละชั่วโมง ครับ ไม่เป็นเอกภาพ อืม คุณวิทยาซัดทีเดียวเช่า 24 ชั่วโมงอะ ทั้งคลื่น ทำคลื่นเพลงเลย เปิดลูกทุ่งอย่างเดียว อยากฟังลูกทุ่งมาคลื่นนี้ คลื่นนี้ลูกทุ่งแท้ด้วยนะ ครับ ไม่เปิดสตริงด้วย ไม่เปิดอะไรเทียมแถมไม่เปิด แท้กันไปเลย และยังมีกิจกรรมเสริมเพียบ เกิดมหกรรมเพลงลูกทุ่งที่ท้องสนามหลวง จำได้มาก คนเป็นแสน แล้วก็เกิดปรากฏการณ์มหกรรมเพลงลูกทุ่งที่กองพลหรือกองพันทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์บางเขน ๆ ครับ ทุกปีหลับตานึกถึงใครลืมตาเห็นคนนั้น กิจกรรมอย่างนี้เกิดขึ้นในยุคลูกทุ่ง FM ทำให้เพลงลูกทุ่งกระเดื่องโด่งดังขึ้นมา แล้วก็เป็นการสร้างนักร้องใหม่ๆ ซึ่งตอนนี้อยู่ค่ายเพลงหมดแล้ว ครับ ทั้งแกรมมี่ส่งก๊อตจักรพันธ์ระเบิดระเบ้ออะไรนะก๊อตจักรพันธ์ก็ต้องเอาเพลงเก่ามาหัวแก้วหัวแหวน ครับ มายุคนี้เลยสันติดวงสว่างเจ้าพ่อเพลงหวานบูมขึ้นมากับยุคนี้ยุคลูกทุ่ง FM เห็นภาพเลยเป็นฉาก นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วตอนลูกทุ่ง FM อาจารย์เข้าไปจัด ก็ผมคนแรกแหละ ไม่ช่วงเวลาในการจัดของอาจารย์ บ่าย2 โมงถึงบ่าย4 โมงเวลาที่ไม่มีใครกล้าจัด เพราะว่ากินข้าวแล้วมันง่วงมันไม่อยากฟัง มันไม่มีใครอยากฟังนักจัดรายการตอนนี้ต้องเอามือพระการไปจัดครับ ต้องเอาเจนพบ ฮะ วิทยาสุภพรโอภาส
ยกหูหาผมเป็นคนแรกเมื่อเขาตั้งใจอยากจะทำลูกทุ่ง FM ครับ เขาบอกว่าอยากปราบงูก็ต้องหาหมองู อยากทำเพลงลูกทุ่งไม่หาหมอเพลงลูกทุ่งอย่างเจนพบจะให้ไปหาใคร เขาพูดคำนี้กับผม ครับกลายมาเป็นกระแสที่กลับมาแล้วก็มันก็ยืนยาวมาจนถึงวันนี้ ก็เปิดเพลงลูกทุ่งทั้งคลื่นมันมาจากปี40โอ้ยแล้วเดี๋ยวนี้ก็มีหลายคลื่นมากนะ เดี๋ยวนี้ก็มีเจริญเติบโตกันไปใช่ใช่ใช่ยุคก่อนหน้าเนี้ยที่มันไม่ได้มีการแยกใดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันกำเนิดคำว่าเพลงลูกทุ่งอะครับจุดกำเนิดจริงๆคือมันเกิดอะไรขึ้นในยุคนั้นมันถึงมีการแยกประเภทคำว่าเพลงลูกทุ่งขึ้นมาจริงๆเนี่ยเขาเป็นเพลงไทยสากลมาก่อนนะครับอาจารย์เล่าให้ฟังว่ามันจะมีเพลงไทยเดิมกับเพลงไทยสากลใช่ไทยสากลนั่นก็แนวความคิดก็มาจากเพลงฝรั่งแหละฝรั่งเขาเรียกเพลงสากลครับคราวนี้เพลงสากลมาใส่เนื้อไทยจึงกลายเป็นไทยสากลครับเป็นอย่างนี้มาตลอดครับยังไม่มีการแบ่งแยกเป็นลูกอะไรเลยส่วนไทยเดิมก็คือไทยเดิมนะครับอันนี้เป็นเพลงในพระราชสำนักเราก็เข้าใจกันอยู่ครับจนกระทั่งก่อกำเนิดของคำว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันมาเกิดขึ้นจริงๆเมื่ออาจารย์ป.วรานนท์ท่านจัดรายการอยู่สถานีวิทยุกองพลที่1รักษาพระองค์ท่านดำริขึ้นมาจะให้เพลงเนี่ยได้รับรางวัลครับแล้วก็เป็นรางวัลพระราชทานของในหลวงด้วยรัชกาลที่9นะครับก็เลยเกิดกำเนิดแผ่นเสียงทองคำพระราชทานขึ้นรางวัลนี้ใช่ครับเขาก็คลุกคลีอยู่ในวงการเพลงวงการแผ่นเสียงอะไรต่อมีอะไรนี่แหละและเขาก็จัดรายการจุดมุ่งหมายเขาก็ต้องการที่จะยกย่องเพลงอีกประเภทหนึ่งให้ได้รับการคือได้รับการยกย่องสูงก็ต้องรับรางวัลพระราชทานครับตอนนั้นอาจารย์เขาแบ่งเพลงออกมาเป็น2แบบครับใช้คำว่าเพลงตลาดกับเพลงผู้ดีลองนึกถึงบรรยากาศว่าเพลงตลาดเพลงผู้ดีโอ้โหมันค่อนข้างแตกแยกนะครับมันพอสมควรเลยนะมันโอ้โหเอาวิถีมาแยกเลยแยกเลยแยกเลยคือว่าเพลงตลาดนี่คุณต้องไปฟังกันแถวตลาดนู่นเลยชายทุ่งชายท่าเลยใช่ไหมครับอันนี้ความอารมณ์ของคนยุคนั้นครับเพลงผู้ดีต้องอยู่ในเมืองใช่ไหมชลินสุเทพอย่างเดียวใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ค่อนข้างจะนะมีปฏิกิริยาสูงอยู่ตรงนี้แหละครับจึงเป็นที่มาที่ไปให้อาจารย์จำนงรังสิกุลจากช่อง4บางขุนพรหมก็เกิดความรู้สึกว่าถ้าจะเอาเพลงแนวต่างๆนานามาออกโทรทัศน์ตอนนั้นโทรทัศน์ประเทศไทยมันมีอยู่ช่อง2ช่องเองครับช่อง4บางขุนพรหมก็ได้ชื่อว่าเป็นสถานีโทรทัศน์ที่แบบเจริญที่สุดครับยิ่งใหญ่สุดครับอาจารย์จำนงรังสีกุลเนี่ยท่านชอบสุนทราภรณ์นั้นเพลงสุนทราภรณ์ไม่ต้องพูดถึงเป๊ะอยู่แล้วนะครับก็ออกโทรทัศน์บ่อยแต่กระแสจากจดหมายนะครับสมัยนั้นก็จดหมายเหมือนกันส่งเข้าไปบอกเพลงแบบนี้ก็ดังนะอาจารย์เนี่ยดังทั่วบ้านทั่วเมืองเลยอาจารย์จะไม่ให้โอกาสเพลงแบบนี้มาออกทีวีบ้างหรือก็คือเพลงตลาดนี่แหละเพลงตลาดนี่แหละอาจารย์แกก็ถ้าเราจะใช้เพลงตลาดมันดูไม่ดีมันจะทำให้ไอ้ความเหลื่อมล้ำรอยร้าวมันจะเกิดมากขึ้นไปอีกครับท่านก็เลยคิดว่าแล้วท่านจะใช้ชื่อรายการอะไรดีก็ปรึกษาหารือกับลูกน้องท่านอาจารย์ประกอบชัยพิพัฒน์อาจารย์อาจินปัญจพันธ์ตั้งรายการเพลงชาวบ้านครับขึ้นมาก่อนเป็นครั้งแรกใช้คำว่าเพลงชาวบ้านตอนแรกคือเพลงตลาดนะมันดูหนักไปหน่อยนึงอันนี้เปลี่ยนเป็นเพลงชาวบ้านออกอากาศวันเดียวครับเป็นเรื่องแฟนๆของช่อง4บางขุนพรหมที่นิยมชมชอบสุนทราภรณ์เป็นหลักต่อว่าต่อขานโกนโคตรด่ากันเลยอาจารย์อาจินปัญจพันธ์ท่านเป็นศิลปินท่านรับไม่ไหวเดินเข้าไปบอกกับหัวหน้าจำนงรังสีกุลบอกว่าผมเลิกทำไม่ทำแล้วออกอากาศไปตอนเดียวเองนะไม่ทำแล้วอาจารย์จำนงบอกไม่ทำก็อย่าทำไม่ได้ว่าอะไร
คือมีเสียงด่ามากกว่าเสียงชม ด่าว่าอะไรครับ ไปเอาเพลงอะไรมา ไม่เห็นเรียบร้อยเลยกะโหลกกะลามากเลยเพลงพวกนี้ แล้วดูแต่งเนื้อแต่งตัวสิโอ้ยมาแนวนั้น มาแนวนั้น ครับ อาจารย์จำนงแกก็เก็บความคิดนี้ไว้ว่าเฮ้ยไม่รอดว่ะออกอากาศไปโดนด่าเละ ครับ อาจารย์ประกอบชัยพิพัฒน์ก็เสียความรู้สึกไปนิดนึงเหตุการณ์มันผ่านมาไม่นานละครับ อาจารย์จำนงอีกแหละที่ได้รับเสียงกระตุ้นมาจากอาจารย์ประกอบชัยพิพัฒน์อาจารย์ท้วมทรนงซึ่งเป็นคนในยุคนั้นที่สำคัญที่สุดขอประทานโทษครับผมไม่รู้ชื่อเป็นคนขับรถของอาจารย์จำนงรังสีกุลเองเวลาที่ขับรถพาอาจารย์ไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นเนี่ยเขาจะเปิดเพลงจากวิทยุ AM ให้อาจารย์จำนงฟังและเขาก็บอกอาจารย์รู้ไหมเนี่ยว่าถ้าเราหลุดออกจากกรุงเทพเนี่ยเราจะไม่ได้ยินชลินสุเทพเลยนะอาจารย์เราจะได้ยินสุรพลต้องมาเจริญผ่องศรีวรนุชชายเมืองสิงห์ไพรวันลูกเพชรเราจะได้ยินแต่แบบนี้นะอาจารย์นะแล้วเขาโด่งดังยิ่งใหญ่อาจารย์ไปดูที่ทุกจังหวัดเลยอาจารย์ไม่มีใครฟังสุเทพชลินเลยนะอาจารย์นะอาจารย์ไม่เอาชายเมืองสิงห์ไปออกโทรทัศน์บ้างหรือคำนี้กลับมาอีกรอบที่สอง อาจารย์แกก็กลับมาบอกอาจารย์ประกอบชัยพิพัฒน์บอกว่าลองอีกเที่ยวไหมโดนด่าไปแล้วไม่เป็นไรลองอีกครั้งหนึ่งไหมก็ตั้งชื่อรายการใหม่ว่าเพลงลูกทุ่งออกอากาศครั้งแรกของประเทศไทยกำเนิดคำว่าเพลงลูกทุ่งเป็นครั้งแรกในประเทศไทยและออกอากาศเผยแพร่มีหลักฐานชัดเจนทางช่อง4บางขุนพรหมเมื่อวันที่11พฤษภาคมพุทธศักราช2507คำว่าเพลงลูกทุ่งเกิดขึ้นณบัดดลในปี2507จากนั้นมาเพลงทุกชนิดที่เป็นทั้งชาวบ้านทั้งตลาดทั้งสารพัดละทั้งเนี่ยถูกเรียกว่าเพลงลูกทุ่งทันทีคนยอมรับกันหมดทั่วประเทศคำว่าเพลงลูกกรุงเกิดขึ้นทีหลังโดยอัตโนมัติโดยไม่รู้ว่าใครเป็นคนตั้งมันเกิดขึ้นเองซึ่งเพลงลูกทุ่งมันก็คือคำที่มาแทนเพลงตลาดเพลงชาวบ้านถูกต้องแต่เพลงลูกกรุงเนี่ยก็คือเพลงผู้ดีนี่แหละถูกต้องคำว่าเพลงลูกทุ่งจึงเพิ่งจะมีอายุมาได้เพียงแค่61ปีถูกต้องเท่านั้นคำนี้นะคำนี้นะคำว่าเพลงลูกทุ่งนะไม่ใช่ตัวเพลงนะครับเพลงนะเขาร้องกันมานานแล้วแล้วให้เกิดคำว่าวันเพลงลูกทุ่งไทยเพื่อให้บันทึกเอาไว้ในปฏิทินวัฒนธรรมของชาติในทุกๆวันที่11พฤษภาคมให้เรียกว่านี่คือวันเพลงลูกทุ่งไทยเพราะมันคือวันที่เป็นวันเกิดคำว่าเพลงลูกทุ่งถูกต้องนักร้องในยุคนั้นที่เป็นลูกทุ่งมีใครที่แบบกำลังเฉิดฉายบ้างชายเมืองสิงห์สิครับ2507ต้องชายเมืองสิงห์ครับระเบิดระเบ้อเลยครับแล้วครูสุรพลนะครูสุรพลนี่ก่อนหน้านั้นท่านร้องมาตั้งแต่ก่อน2500แต่07ครูสุรพลก็ยังยิ่งใหญ่อยู่นะแต่ว่ามันเป็นยุคที่ชายเมืองสิงห์เฉิดฉายสุดๆเป็นขวัญใจวัยรุ่นซึ่งโดยส่วนมากอะครับอันนี้ผมไม่รู้ผมเดานะครับในยุคนั้นน่ะนักร้องลูกทุ่งส่วนใหญ่จะเป็นศิลปินชายไหมครับไม่ใช่เป็นทั้งชายและหญิงล่ะครับแต่ว่าคนที่บันทึกแผ่นเสียงแล้วขายดีขายได้ในทางการตลาดเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงครับแต่ว่ารูปแบบของวงดนตรี1วงเนี่ยนักร้องชายน้อยกว่านักร้องหญิงนะครับที่ถูกบันทึกขายได้ครับประสบความสำเร็จเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงถูกต้องครับแต่จำนวนสัดส่วนของนักร้องในวงดนตรีมากกว่าผู้ชายทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็สอดคล้องกับวิถีชีวิตการเป็นโฆษกนักจัดรายการวิทยุมันจะตอบโจทย์ได้ไงว่าจดหมายขอเพลงเนี่ย 80% ครับเป็นผู้หญิงครับอีกท่านหนึ่งที่ผมเคยทำข้อมูลทูลทองใจโอ้โหนี่สุดยอดครับอันนี้ยุคไหนฮะมาก่อนชายเมืองสิงห์ครับมาตั้งแต่ 2,500 ต้น
เป็นหนึ่งในผู้ยิ่งใหญ่ที่เขาเรียกกันว่า4ทหารเสือจุฬารัตน์4ทหารเสือประกอบไปด้วยทูลทองใจปองปรีดาพรพิรมและกุงกาดินครับทั้งหมดนี้มาก่อนชายเมืองสิงห์ครับชายเมืองสิงห์เป็นเสือตัวที่5ของวงครับเข้ามาแล้วทั้ง4คนนี้ขอโทษคนละแนวเลยคือทูลทองใจนี้ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าชายแห่งรัตติการเพลงของท่านไพเราะอ่อนหวานสวยงามด้วยภาษาครับงดงามมากแต่เพลงของท่านเป็นเพลงฟังจริงๆครับต้องฟังเท่านั้นหน้าเวทีไปดูทูลทองใจไม่เกิน2เพลงหลับครับ เพราะท่านจะใส่สูทผมไม่ได้อะไรนะคนดูนะแต่แบบท่านใส่สูทยืนอย่างสุภาพใช่ไหมครับแล้วท่านก็โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลง คือรูปแบบวงดนตรีอ่ะแต่ถ้าเผื่อเราฟังในวิทยุเนี่ยทูลทองใจเนี่ยตอนรุ่งสางเช้านะครับเคลิ้มมันสวยงามถึงได้สมญานามว่าเจ้าชายแห่งรัตติการกลางวันไม่มีคนฟัง จะหลับเอามันหลับลูกทุ่งแท้กับลูกทุ่งเทียมมันอันนี้คือคนเขาพูดกันนะไม่ใช่เขียนพวกพูดนะเพียงแต่เขาตั้งคำนิยามว่าลูกทุ่งแท้คือลูกทุ่งในบรรยากาศของเพลงลูกทุ่งบรรยากาศนี่คือวิธีการร้องการเขียนคำร้องทำนองที่พิถีพิถันการเรียบเรียงเสียงประสานด้านดนตรีที่มีกลิ่นอายบรรยากาศยังได้ยินเสียงเครื่องดนตรีอะไรที่มันเป็นลูกทุ่งไม่ใช่ดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ดนตรีคอมพิวเตอร์อันนั้นคือลูกทุ่งแท้เปรียบเสมือนกับว่าเขากำลังแยกให้เราเห็นว่าเพลงลูกทุ่งในความรู้สึกของเขารูปแบบของเพลงคือคำร้องทำนองจังหวะเรียบเรียงเสียงประสานและผู้ขับร้องในอดีตที่ผ่านมานั้นน่ะเขาพิถีพิถันกับคำร้องกับทำนองมาก่อนครับจากนั้นเขามาสนใจเรื่องของการเรียบเรียงเสียงประสานที่มันสอดคล้องไปกับคำร้องทำนองนั้นๆและการถ่ายทอดโดยผู้ขับร้องที่จัดเจนในด้านการใช้เสียงความกลมกล่อมของเพลงในอดีตที่เป็นเพลงฟังเพราะมันผ่านวิทยุทรานซิสเตอร์เท่านั้นครับมันยังไม่มีจอโทรทัศน์ช่วยมันยังไม่มีอะไรให้ได้เห็นเลยเด็กบ้านนอกอย่างผมอยากจะดูวงดนตรีลูกทุ่งอยากสัมผัสที่ว่าเฮ้ยชายเมืองสิงห์ที่สุดยอดแล้วเนี่ยเป็นขวัญใจวัยรุ่นเนี่ยหน้าเวทีเขาเป็นยังไงเราได้ยินแต่เสียงชายเมืองสิงห์มาตลอดชีวิตเฮ้ยหน้าเวทีเขาจะร้องยังไงเขาจะเป็นยังไงนี่คือความใฝ่ฝันของคนบ้านนอกครับซึ่งมันไปหาอะไรไม่ได้เนื่องจากไม่มีโทรทัศน์ให้ดูเพลงลูกทุ่งไม่ได้ออกแพร่ภาพมีแต่แพร่เสียงคนบ้านนอกจึงใฝ่ฝันอยากดูวงดนตรีลูกทุ่งครับเก็บเงินเก็บทองไว้1 ปีเพื่อมาตีตั๋วดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตในงานใหญ่ๆประจำปีก็เป็นความสุขแต่ความสุขอย่างนี้ที่มันสอดคล้องมากับการเขียนเพลงการทำเพลงในแบบนั้นน่ะมันหายไปแล้วผมขออนุญาตอาจารย์ในมุมที่โต้แย้งเหมือนคนยุคนี้อาจารย์ก็เวลาผ่านยุคผ่านอย่างน้อยมันก็คือการพัฒนาการของเพลงลูกทุ่งไงยังดีกว่าไปเก็บไว้แบบเดิมๆแล้วมันไม่มีใครฟังแล้วสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ตายไปหายไปก็มันก็เปลี่ยนผ่านตามวิวัฒนาการไงอาจารย์มันก็ต้องตามยุคตามสมัยเข้าใจผมจึงไม่เคยต่อว่าต่อขานเด็กๆเลยไงผมไม่เคยวิจารณ์เพลงเด็กเลยนะครับถึงผมจะฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างไม่เป็นไรผมเข้าใจอย่างที่พี่เอพูดเลยครับมันเป็นการเปลี่ยนผ่านของวัฒนธรรมยุคสมัยเปลี่ยนทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนครับแต่เอกลักษณ์ความเป็นตัวตนที่แท้จริงที่มันหล่อหลอมมาจากรากเหง้าของเราเพลงลูกทุ่งมันไม่ใช่เพลงเฉยๆอย่างเดียวนี่ไม่ใช่เพลงลูกทุ่งชีวิตนี้กูต้องอยู่กับบีกินเท่านั้นหรือกูก็ต้องยืดหอมแม่งไป3 วันแล้วยังไม่ลงเลยมันไม่ได้อยู่แค่นี้นี่ครับ
มันยังมี30ยังแจ๋วไหมสนุกไหมเด็กเต้นได้ไหมมันยังมีเด็กมันยั่วไหมครับหนูไม่รู้สารพัดหนูของพี่พึ่งอ่ะครับแต่ว่าในสารพัดเพลงจังหวะเขายังคงฉันทลักษณ์ของความงดงามทางภาษาไว้หมดเลยเขาไม่เคยทิ้งนี่ครับน้องเป็นสาวคอนแก่นอ้าวทำไมยังสนุกอ่ะผมก็แค่เพียงบอกเด็กๆว่าลูกจะเป็นอินดี้ลูกจะเป็นดี้อินอะไรของลูกก็แล้วแต่ลูกเธอครับแต่ลูกก็แทนที่ใช้เวลาแค่5 นาที3 นาทีเขียนเพลง1 เพลงอ่ะเพราะชีวิตลูกทุกวันนี้พอเขียนเสร็จปั๊บออกสื่อได้เลยปล่อยได้เลยยอดวิวน้อยไม่เป็นไรอยู่เอาเงินไปกระตุ้นได้อีกครับสามารถซื้อยอดวิวได้ปั่นยอดวิวกันได้ครับแล้วลูกภูมิใจเหรอลูกภูมิใจหรือที่จะเป็นนักร้องที่ได้100 ล้านวิวแล้วชีวิตจบภายใน3 เดือนไม่มีคนจำลูกได้เลยลืมลูกเลยว่าเคยมีนักร้องชื่อเนี้ยอยู่ในบรรณพิภพของวงการเพลงเขาลืมไปแล้วครับแล้ววันนี้ทำไมคนยังรู้จักไวยพจน์อยู่เฮ้ยทำไมยังได้ยินยอดรักสลักใจอยู่อ่ะก็เพราะว่าเขาได้สร้างงานคุณภาพมาในทุกจังหวะจะโคนของดนตรีครับเพราะอะไรเพราะคนเขียนเพลงวันนั้นเนี่ยเขาคำนึงก่อนว่าเพลงต้องอยู่ยาวๆฉะนั้นต้องฟังแล้วรู้เรื่องก่อนผมถามแทนศิลปินหรือคนที่อยากจะเป็นนักร้องถ้าสมมุติว่าเพลงลูกทุ่งมันจะถูกเปลี่ยนแปลงพัฒนาการไปตามยุคสมัยนะครับอาจารย์สมมติเรื่องราวเปลี่ยนทำนองการเรียบเรียงเปลี่ยนเครื่องดนตรีเปลี่ยนอะไรที่มันควรยังต้องอยู่แล้วมันจะบ่งบอกถึงความเป็นลูกทุ่งฉันทลักษณ์ทางภาษาไงฉันทลักษณ์ทางภาษาเราเป็นคนไทยอ่ะคนไทยได้ชื่อว่าเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนไม่ผิดหรอกที่ลูกทำทุกวันนี้เพราะยอดวิวลูกเยอะครับไม่ผิดเรื่องราวมันจะเป็นยุคนี้ก็ได้โอ้ยุคนี้เลยไม่มีปัญหาเลยแต่การใช้ภาษานิดนึงการเล่นคำเล่นประโยคใดๆอยากให้มันถูกกลั่นกรองและหัวใจที่สำคัญอย่าลืมว่าคนแก่ๆคนนี้พูดมาตั้งแต่ต้นรายการแล้วครับเพลงลูกทุ่งคือลมหายใจของคนไทยทั้งแผ่นดินอย่าง7-Eleven มาสร้างและอำนวยความสะดวกเป็นร้านสะดวกซื้อที่ยิ่งใหญ่โด่งดังมันยังมีนักเพลงลูกทุ่งคนหนึ่งบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ไว้ชื่อเพลงรักหนีที่เซเว่นร้องโดยรุ่งสุริยานี่คือตัวอย่างรักของพี่เกิดที่7-Elevenนี่คือตัวอย่างการเขียนเพลงบันทึกสังคมไงทั้งที่เพลงเนี้ยดนตรีสมัยใหม่หมดเรื่องราวยุคใหม่หมดแต่มันคงแก่นของเพลงลูกทุ่งไว้นั่นคือการใช้ภาษาไงและการบันทึกเรื่องราวถูกต้องชัดเจนครับผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพแค่เนี้ยโอเคแล้วขอโทษตั้งแต่2542ยัน2568รุ่งสุริยามันยังต้องร้องเพลงนี้อยู่เลย นี่คือการเขียนเพลงเพื่อให้คนฟังก่อนไงก่อนดูเด็กรุ่นใหม่ครับลูกๆหลานๆครับฟังปู่เจนพบพูดเขียนเพลงวันนี้เลยลูกจะดนตรีจะยังไงได้หมดลูกจังหวะไหนได้ทุกชนิดลูกเอ้ยครับไม่มีปัญหาแต่ขอให้เพลงหนูอยู่ได้สัก10 ปีได้ไหมลูกให้คนจดจำหน่อยได้ไหมลูกถ้าหนูทำได้เราก็นอนตายตาหลับว่าเฮ้ยเพลงลูกทุ่งในบรรยากาศใหม่ๆมีจริงไม่ใช่ฝันเอาในวงการเพลงลูกทุ่งหรือในเรื่องราวของเพลงลูกทุ่งอาจารย์ยังมีภาพไหนที่อาจารย์ยังไม่เห็นและอยากเห็นอีกไหมครับนาทีเนี้ยผมแก่มากแล้วอายุตัวเลขมันก็เพิ่มขึ้นทุกวันสิ่งที่ผมใฝ่ฝันคือสิ่งเดียวที่ผมอยากให้คนยอมรับเพลงลูกทุ่งให้กว้างขวางและก็ช่วยกันพัฒนาเพลงลูกทุ่งให้มันยังคงอยู่ด้วยลมหายใจของมันเป็นลมหายใจที่เปลี่ยนไปตามทุกพศผมมีวาสนาที่สมเด็จพระเทพท่านเคยทรงรับสั่งกับผมหลังจากที่ผมนำเพลงลูกทุ่งธรรมดา
มาทำเป็นลูกทุ่งซิมโฟนีออร์เคสตราครั้งแรกครั้งเดียวของเมืองไทย ครับ ถวายงานหน้าพระที่นั่งเมื่อปี 2539 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ครับ เสร็จจากที่พระองค์ทรงทอดพระเนตรงานแล้วพระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินมาประทับยืนอยู่ข้างหน้าผมแล้วทรงมีรับสั่งว่าฉันอยากจะดูเธอสร้างงานอย่างนี้อีกว่าเธอจะมีอะไรมาให้ฉันได้ดูอีกไหมเด็กมันนอกอย่างผมก้มลงกราบพระบาทแทบไม่ทันและผมจำมาตลอดชีวิตผมนึกในใจมาตั้งแต่ปี39แล้วชีวิตนี้ถ้าเป็นไปได้ผมจะทำให้คนทั้งหมดยอมรับเพลงลูกทุ่งตราบใดที่เจนพบยังมีลมหายใจอยู่ผมรับปากกับพระองค์ท่านไว้แล้วว่าผมจะต้องคิดและสร้างนวัตกรรมทางดนตรีถวายพระองค์ท่านผมเอาพระองค์ท่านนั้นอยู่เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเป็นแรงบันดาลใจแต่สิ่งที่ผมจะคิดนั้นมันคือการโยนระเบิดลงไปในวงการดนตรีกรรมโดยเฉพาะเพลงลูกทุ่งผมอยากให้เพลงลูกทุ่งไม่ใช่วนเวียนอยู่กับเล่นดนตรี2ชิ้น3ชิ้นมีเสียงชิงฉับกลับมงแล้วก็บอกว่านี่ลูกทุ่งไม่ใช่ไม่ต้องมีก็ได้คือผมไม่ได้ปฏิเสธอะไรใหม่เลยแต่ผมแค่มีกรอบความคิดว่าแล้วเราจะนำเสนออย่างไรให้คนแต่ละยุคยอมรับเราให้ได้ทุกวันนี้จะเห็นได้ว่าการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งไม่ว่าจะเป็นรายการใดในประเทศนี้ครับ ทั้งบ้านนอกบ้านนางานวัดงานวางานออกทีวีกันให้ลืมมันก็ร้องเพลงลูกทุ่งเก่าทั้งนั้นนี่เห็นไหมที่มาประกวดกันน่ะใช่ครับ เพลงลูกทุ่งเก่ายังกลับมาเลยอ้าวมีเด็กรุ่นใหม่ๆร้องดีกันเยอะแยะเลยเขาก็เอาเพลงฟังมาร้องไงนี่คือสิ่งที่ผมอยากทำไปจนกว่าผมจะหมดลมหายใจที่สำคัญที่สุดด้วยความเคารพผมตั้งปณิธานไว้ว่าถ้าผมมีบุญมีวาสนามีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนอย่างน้อยผมควรจะทำเพลงถวายให้คนไม่ลืมพ่อไม่ลืมโครงการพ่ออย่างน้อยๆก็สัก90โครงการเพราะว่าพระองค์ท่านตอนที่พระองค์ท่านเสด็จสวรรคตพระองค์ท่านทรงมีพระชนมายุ89ครับผมตั้งเป้าหมายว่าถ้าผมอายุไม่ยืนผมขอทำแค่90เพลงจาก 4,741 เพลงครับแล้ววันนี้ผมทำไป47เพลงแล้วครับนั่นหมายความว่าผมเดินทางไปแล้ว47จังหวัดทั่วประเทศครับทำแล้วด้วยเสร็จเรียบร้อยแล้ว47เพลงครับเจนพบตายไปไม่มีปัญหาหรอกครับแค่คนคนหนึ่งแต่เพลงรักจากโครงการพระราชดำริจะทำให้คนรุ่นใหม่ๆที่ไม่เคยสนใจสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่9ได้ทรงสร้างไว้อย่างน้อยที่สุดหวานใจไร่ช่างหัวมันคนก็จะนึกเฮ้ยไร่ช่างหัวมันมันคืออะไรมันอยู่ที่ไหนเขาจะไปค้นต่อครับค้นต่อเสร็จปั๊บเขาอยากไปเห็นนี่แหละคือสิ่งที่ผมตั้งใจอยากให้เขาไปเห็นเหมือนอย่างที่ผมเห็นโดยเอาเพลงลูกทุ่งฝีมือเจนพบเป็นมัคคุเทศก์ครับซึ่งนี่คือผมเชื่อว่าเป้าหมายปลายทางสูงสุดของชีวิตเจนพบจบกระบวนวันถวายต่อแผ่นดินนี้ครับขอบคุณครับ